ไทยร่องน้ำ2-1มาเจอกันในสายพีเอาละวะคุกกี้สูสีเทพธีราชร่องน้ำ1ตีกระเชียงแรงออกมาตีกระเชียงหัวเรือยังเหลือนิดเหลือนิดผมมองไทยร่องน้ำที่2ไม่ยอมจะหนีไปไหนพี่จ๋ารอมันด้วยจะหนีไปไหนตีกระเชียงบอกว่าร้องก่อนเทพธีราชครึ่งทางนะครับครึ่งสนามแล้วนะครับหัวเรือเข้ากันแหลมมาแล้วหัวเรือเข้ากันสูสีคุกกี้ต้องไม่ดีมาหัวเรือเข้ากันเอาละวะรอบนี้ใครเป็นกูใครเป็นจ่าใครเป็นว่าใครเป็นเพื่อไม่เกี่ยวรอบนี้ตีกระเชียงดีเลยเว้ยขอหายเพื่อไม่เป็นนะครับหายเพื่อไม่เป็นนะขอทางหนึ่งไอ้เจ้านี่เทียบลาลงน้ำก่อนนี้และก่อนพอได้ไปกินมาเอาไว้ขุดไว้พูดไทยแต่ไม่รอดปลอดภัยได้ไหมกันเทียบลาเริ่มจะแอบขึ้นมาแล้วเห็นแล้วขุดคนอีเทียบลาตีขุดคนตีเทียบลาตีขุดคนตีเทียบลาตีแล้วว้าวสูสีครับสูสีมากเลยครับเดี๋ยวคู่นี้ตีเชียร์ผ่านร่องน้ำไทยเอาละมาตี10 เมตรไทยเทียบลาตีคุณมวยไทยจับเราไม่ยอมน้ำแตกไทยเอาละเลยตีเอาเส้นชัยสุดยอดครับสุดยอด